ดีค่ะเร็วดีจ้าตอนนี้เอวาอยู่ไหนไปดูยีราฟเหรอลูกดูสิโอ้โหยีราฟมีสิงโตด้วยมีนกกระจอกเทศมีม้าลายกลัวไหมไม่กลัวตอนนี้อยู่สกายวอล์กสวนสัตว์ขอนแก่นนะครับแต่เอวากำลังจะขึ้นบันไดเห็นยีราฟไหมลูกเลยนะแอบเราไปขึ้นบันไดขึ้นบันไดไปนี่เจ้าม้าลายมีกี่ตัวครับมีกี่ตัวนับสิกลัวอะไรหนูเห็นม้าลายคอยาวๆไหมลูกดูเจ้าม้าลายดูมาดูยีราฟน้อยยังไงยีราฟน้อยเยอะแยะเลยดูนกกระจอกเทศก็มีลูกนกกระจอกเทศตอนนี้เอวากำลังจะเดินไปขึ้นรถกัน มีรถอะไรรถสีอะไรลูกโอ้ยมีรถม้าลายด้วยนั่งตรงไหนนั่งหลังเนาะนั่งข้างหลังเอวาพร้อมหรือยังคะพร้อมแล้วหันมาทางนี้สิเย่ขึ้นลงตามจุดตามสถานีนะครับผมเล่นด้วยกันนะคะสวัสดีเจ้าเป็ดลงน้ำไปเลยเย่น่ะลงไปแล้วโดดได้โดดไหมโดดคะไปแล้วว่ายน้ำเก่งซะด้วยดูน้ำตกค่ะไปต่อไปเลยนกยูงตัวใหญ่จังเลยนกยูงเล่นน้ำนั่นอีกตัวหนึ่งสวัสดีเจ้านกยูงไปต่อเลยค่ะมีตัวเล็กด้วยอันนี้ตัวเล็กอันนี้ตัวเมียนกยูงตัวเมียสวัสดีมาแล้วโอ้มาแล้วโอ้ว้าวสวยจังเลยขนยาวมากไปเลยเชิญจ้าระวังนะอย่าเข้าใกล้น้องมาทางนี้เดินอ้อมมาไปแล้วอันนั้นก็นกยูงอีกแล้วค่ะตอนนี้มาอยู่ที่กรงนกกาบบัวนะครับดูสินกกาบบัวเป็นนกตัวใหญ่นะดูสิเอวาเห็นไหมคะนกกาบบัวสีอะไรลูกอยู่ข้างบนเหรอคะอยู่ข้างบนโอ้บินมาอุ้ยบินมาด้วยเลยปากยาวไหมคะกลัวไหมไม่กลัวเหรอดูสิดูมันอาบแดดดูอยู่ข้างบนก็มีมันจับปลาหาปลากินดูสิอุ้มดูอู้มีตัวโตจังเลยหมีตัวโตเขาเรียกว่าหมีควายตัวใหญ่มากควายสีดำไหมจะมีควายมันกินอะไรกินข้าวโพดใช่ไหมคะดูมันงำข้าวโพดต้องมีควายมันมีอะไรมีสระน้ำด้วย
ไปกอดลูกโป่งเลยลูกส่วนเห็นไหมฮิปโปนี่ไงตัวนี้เต้าฮิปโปตัวใหญ่จังเลยตัวใหญ่จังเลยมันดุนะคะไปแล้วเอวาตอนนี้เอวาอยู่ที่จุดออสเตรเลียไปเลยมีเต่านู่นเต่าเอวาเห็นเต่าไหมลูกอันนี้คือเต่าอะไรเอ่ยเต่ายักษ์อันดราบ้าไปต่อไปจับมือแม่ค่ะไปเลยมันชื่ออะไรน้ำพุม้าแคะเชสแลนด์สวัสดีอ่ะยิ้มหล่อไม่มีของมาฝากวันนี้กลัวไหมเอวากลัวไหมตอนนี้เอวาอยู่ในกรงนกเรียสวัสดีเจ้านกเรียเหมือนนกกระจอกเทศแต่เป็นสีขาวกุ๊กฮะเนาะกุ๊กกระตักกุ๊กกระตักมาแล้วเอวานมาแล้วสวัสดีเอามาแล้วตัวอะไรเนี่ยลิงมาโมเสสหรือเปล่าลิงมาโมเสสจ้าตัวเล็กๆมีผมสีขาวมีหน้าตาน่ารักมีน้ำด้วยกินน้ำไหมอ่ะเอาโยนไปแล้วโยนได้ไงล่ะลูกเอาใหม่ให้ย่าเจ้าช้างอาย่าไหมคะโอ้ได้แล้วให้อาหารช้างหยิบไปแล้วเก่งจังขอบคุณค่ะตอนนี้เอวาอยู่ที่สวนน้ำสวนสัตว์เขาสวนกว้างตำเรื่องนี้ลูกนะว่ายมาเลยไปเล่นกับเพื่อนไปแม่พาลูกลงไปตรงนู้นมาตรงนี้แล้วดูสิเอวามาเล่นน้ำอยู่ที่สวนน้ำเขาสวนกวางชอบไหมคะว้าวเอาไปขึ้นสไลเดอร์ค่ะเอวาลงมาเลยค่ะลงมาเลยจับลูกกันนะสนุกไหมคะจะมีถ้วยยักษ์ด้วยนะคะเวลาน้ำเต็มนี่กระจายเลยน้ำจะผ่านลงมาแล้ว